เมื่อจู่ๆนะโมดันโดนคำสาปพูดได้แค่วันละ1 ประโยคเท่านั้นตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อและลองพิสูจน์แม่ครับผมหิวหลังจากนั้นเสียงหายจ่อยตั้งแต่วันนั้นนะโมเลือกที่จะพูดเฉพาะเวลาซื้อของอร่อยเมื่อครูถามอุ๊บไม่พูดไม่ตอบเมื่อเพื่อนถามอุ๊บไม่รู้ไม่บอกจนปุ่นเริ่มสังเกตและรู้ความลับนี่นายเรามีวิธีแก้สนใจไหมจ่ายมา 3,000เดี๋ยวเราบอกนะโมเริ่มลังเลเอาไงดีวะทุกคนช่วยบอกให้ตกลงเถอะด้วยการกดไลค์กดยังกดแล้วนะมันจะไปยากอะไรไอ้นะโมแกก็เขียนใส่กระดาษเอาดิวะ